พืชล้มลุกปกคลุมพื้นผิวโลกกว่า 20% หลากหลายสายพันธุ์ผูกพันกับสิ่งมีชีวิตมากว่า 1,500 ปีประเทศเขตร้อนอย่างไทยอำนวยประโยชน์ได้ไม่น้อยมีบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจปีละหลายร้อยล้านบาทหญ้านวลน้อยหญ้าพื้นเมืองของไทยแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสนามหญ้าแห่งสหรัฐอเมริกานำจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์พุทธศักราช2454จึงรู้จักกันในนามมะนิลากราสขึ้นได้กับดินทุกชนิดทนต่อการเหยียบย่ำปรับตัวได้ทุกสภาพแวดล้อมลำต้นใต้ดินหรือเง่าและลำต้นบนดินหรือไหลยาวแต่ก่อเร็วใบสีเขียวอ่อนนุ่มเล็กเรียวขอบใบเกือบขนานดอกสีน้ำตาลดำออกที่ปลายยอดนิยมปลูกเป็นสนามหญ้าหรือจัดสวนตารางเมตรละ 18-30 บาทหญ้าซีชอพัสพาลัมถิ่นกำเนิดประเทศออสเตรเลียชอบที่โล่งแจ้งแสงแดดส่องถึงทนต่อการเหยียบย่ำรับน้ำหนักได้ดีลำต้นบนดินหรือไหลยาวแตกเป็นกอแข็งแรงใบสีเขียวสดเล็กเรียวหนาขอบใบเกือบขนานปลายมนลิ้นใบสั้นดอกสีขาวถึงน้ำตาลออกที่ปลายยอดนิยมปลูกเป็นสนามกอล์ฟสนามหญ้าและสนามขี่ม้าตารางเม็ดละ50บาทหรือกิโลกรัมละ100บาทหญ้ามาเลเซียหรือหญ้าเห็บหรือหญ้าไผ่หรือหญ้าใบมันหญ้าดั้งเดิมแถบอเมริกากลางและใต้ประเทศไทยปลูกมานานในเขตติดประเทศมาเลเซียขึ้นได้ดีในที่ร่มความชื้นสูงแสงรำไรลำต้นบนดินหรือไหลแตกรากตามข้อใบสีเขียวอ่อนแบนหักพับตรงกลางปลายแหลมมนดอกออกเป็นช่อสีเขียวจางมี 3-5 ดอกย่อยนิยมปลูกเป็นสนามหญ้าหรือจัดสวนตารางเม็ดละ 20-30 บาทหญ้าญี่ปุ่นถิ่นกำเนิดแถบแมนจูเรียชื่อมาจากอิทธิพลการจัดสวนญี่ปุ่นชอบน้ำโตช้าทนทานต่อสภาพแวดล้อมพอสมควรมี2ชนิดใบกว้างและใบกลมลำต้นทั้งบนดินหรือไหลและใต้ดินหรือเง่าเลื้อยและตั้งแข็งใบเล็กสีเขียวเข้มขอบใบเรียบดอกออกเป็นช่อแน่นสีน้ำตาลเข้มนิยมปลูกบนพื้นที่เล็กๆและสวนหย่อมตารางเม็ดละ 25-30 บาทหญ้าเบอร์มิวด้าหรือหญ้าแพรกหรือหญ้าเป็ดหญ้าพื้นเมืองทวีปแอฟริกาเอเชียออสเตรเลียและยุโรปตอนใต้เคยเป็นพืชต่างถิ่นรุกรานดินแดนเบอร์มิวด้าเจริญเติบโตดีในที่แสงแดดส่องถึงทนต่อโรคและแมลงลำต้นค่อนข้างแบนตั้งตรงหรือโค้งมีทั้งใต้ดินและบนดินใบค่อนข้างบางเรียวแหลมสีเขียวเข้มดอกออกเป็นช่อสามเหลี่ยมดอกย่อย 4-5 แขนงนิยมปลูกเป็นสนามหญ้าและป้องกันการพังทลายของหน้าดินตารางเม็ดละ 25-30 บาท